นี่ครับบรรยากาศพี่น้องสุดยอดเลยนี่ฮะมองพ้นล่องนี่ฮะเขาจะเมื่อนจากตรงนี้ลงไปทั้งบนนะฮะสวยงามมากครับบรรยากาศใช้ได้เลยนะครับขึ้นมาก็ต้องเตรียมขนมอะไรมานะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีขายนะครับน้ำเนินต้องเตรียมมาเป็นยังไงบ้างเสียบอยสวยไหมเดี๋ยวมองได้ที่ว่าเพิ่นเล่นหมักตุลุดไหมตุลุดก็คือว่าเล่นแบบไฮมื่นตุลุยไปนี่บ่มาแล้วนะผู้สาวมาแล้วนี่บ่เดี๋ยวผู้สาวมาแล้วโอ้ตุลุดลงไปนี่บ่ขึ้นไปนี่แล้วลงไปนี่บ่ไปขึ้นแล้วโอ้จะกล้าบ่ตุลุดจะมองไหนเริ่มให้มองไหนเริ่มมองมันมาแล้วลงมาขึ้นขอประกาศสูงเนาะไปแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาเลยคุณเนี่ยมันมาเลยคุณเนี่ยไปเลยคุณเหรอโอ้นี่บ่โอ้เนี่ยพี่น้องตุลุดมาเอ้าจงก็เตรียมชุดมาโยนขึ้นบนฮะคาสบามาหอดเนี่ยเอาจะแสนเลยบ่เอาบ่ร้านมันสิบ่ได้ไปผู้ทอดพอชีไทยเจ้าเองเอาบ่ถอดกางเกงถอดตุ้งก็ญาติไปเพื่อใครจะไม่คือครับสวยงามมากครับทุกคนดูนี่ฮะบรรยากาศมีโอกาสกลับมาเที่ยวเด้อนะครับน้ำตกทำพระสมคำล่ำลือมากสวยงามอลังการนี่ครับทุกคนน้ำไม่ลึกนะครับเป็นลานหินนะฮะหินปูนเนาะประมาณตะตุ่มนี่ถือมาเท่าไหร่ถือกลับเท่านั้น เราจะไม่ทิ้งขยะไว้ที่นี่นะครับทุกคนเอาไปทิ้งข้างนอกนะฮะถือกลับไปด้วยนะฮะเสียบอยเป็นยังไงบ้างมาวันนี้โอ้สนุกสนานครับได้ความประทับใจอะไรบ้างใช่มันสนุกสนานมากแล้วก็ได้ความเหนื่อยแล้วก็ความสนุกสนานได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง FC เบิ้งครับโอ้ฮะนี่ฮะเพิ่นกับพากินเขากินปลามาปิกนิกกันนี่ฮะซื้อกับเขากับน้ำมาเนาะมาปูศอกปูเสื้อนี่ฮะนั่งกินเขากินน้ำกันตามห้องไม้หมอสำหรับมาพักผ่อนจริงๆครับนี่ฮะมาแคมปิ้งนี่ฮะแต่ว่าที่นี่กลางเต็นท์นอนไม่ได้เลยก็คือปิด5 โมงเราต้องออกแล้วเราจะอยู่ทั้งวันก็อยู่ได้นะครับเราโดยสารมาเรียคันไหนก็คันนั้นนะครับมันจะมีอยู่2สีเขียวกับสีฟ้าก็ท่าที่1ท่าเรือที่1นะส่วนสีเขียวก็ท่าเรือที่2เรามาท่าที่1ก็กับท่าที่1
นี่ฮะบรรยากาศโอ้ยอลังการทำพระก็มีรูปแกะสลักเนาะพระพุทธรูปอยู่ตรงหน้าผาเนาะแล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งต่างๆอยู่ตรงโน้นนะครับชื่อหมู่บ้านก็หมู่บ้านทำพระเสียไม่ผิดเยอะอยู่เสียเสียบ่อยที่ยังไม่ใช่คนว่าใส่กระบอกบ่ได้คนว่าเขาเดินป่าคนว่าถือว่าเป็นคนที่มีความพร้อมนะเสียบอยนี่ฮะมีหาวันธรรมดาก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะมาเรื่อยๆเนาะไปนั่งทานข้าวอยู่ตรงลานหินแต่ถ้าเป็นวันเสาร์ที่ก็คนจะเยอะกว่านี้ก็จะนั่งพักผ่อนตามร่มไม้เนี่ยฮะแล้วก็ลงเล่นน้ำเนาะพาลูกพาหลานมาเที่ยวนี่กันนี่ฮะพักตามป้ายเม็กเนี่ยฮะปูเสื้อปูสาดนั่งเล่นกันเล่นน้ำกันโอ้ก็เป็นความสุขอีกแบบครับพาครอบครัวมาเที่ยวนี่ฮะมันจะมีป้ายบอกบริเวณน้ำลึกนะฮะไม่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำนะครับตรงบริเวณตรงนี้เนาะจะมีป้ายบอกอันตรายน้ำลึกระวังทางลื่นนะนี่น้ำลึกแต่ข้างบนจะเป็นน้ำตื้นเหมาะสำหรับพาลูกพาหลานมาเล่นข้างบนสวยงามจริงๆนะครับไปก่อนนะโอกาสหน้าไปเยี่ยมใหม่นะครับพยายามใหม่พาครอบครัวมาเที่ยวเนาะวันนี้ก็เราจะไปหลายที่นะวันนี้จะไปภูทอกต่อแล้วไปที่หลวงปู่อื้อลือนะครับจะไปเที่ยว3ที่จะไปเที่ยว3ที่ภายในวันเดียวนะฮะเลี้ยวฟ้าเลี้ยวฟ้ามีเจ้าที่ป่าไม้มาดูแลให้เราเนาะเจ้าที่อุทยานเข้ามาเนี่ยก็จะเสียค่าท่องเที่ยวเด็ก20 บาท20 บาทแล้วก็นั่งเรืออีก50 บาทนะครับถ้าเด็กก็30 บาทแต่ว่าค่าเข้ามาเนี่ยก็คือถ้าเด็กเขาน่าจะไม่เสียเนาะแต่ว่าผู้ใหญ่อย่างพวกเราเสียคนละ20 บาทนี่ก็จะเป็นทางเดินลงนี่ฮะเป็นช่องว่านหินเรามีน้ำซึมออกมาไหลออกมาโอ้ยธรรมชาติสรรสร้างนะครับอันนี้คือภูวัวนะครับทุกคนอุทยานแห่งชาติภูวัวเนาะรู้สึกเสียบอยจะหมดแรงนะฮะถือมาเท่าไหร่ถือกลับเท่านั้น นะเสียบอยถือมากันไว้ครับกลัวไม่มีน้ำกินนะตอนนี้กี่โมงนะครับเสียบอยโอ้ยังไม่ถึงบ่ายโมงเที่ยงครึ่งโอ้เราไปได้หลายที่อย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวไปดูภูทอกต่อนะครับวันนี้นะแต่ภูทอกเนี่ยผมเอาไปแค่3 ชั้นพอเนาะขึ้นไปแค่3 ชั้นพอ
กับผู้ไปผู้กลับครับ ไกลครับ ไปไกลนะ ก็นิดหน่อยครับจะไม่ไกลเท่าไหร่ จะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว เดินอีก1 กิโลครับจะถึงแล้วฮะอีกนิดหน่อยฮะ ห้ามตัวห้ามตัว เนี่ยไกลอยู่ครับประมาณ เดินประมาณ1 กิโลครับถึงเลย จริงอ่ะอย่างดังซ่าๆอยู่ในตรงนี้ ดอกคนแก่นี่ครับเป็นทางเดิน กี่ร้อยเมตรครับ โอ้อีกนิดเดียวครับจะถึงแล้วครับ ไปหายเหนื่อยเลยถ้าเห็นนะ สวยจริง คนอ้วนเนี่ยเดินทาง ๆ สวยมากครับทุกคน อ่ะ สวยมากไปดูเลยครับ จ้า ไม่ผิดหวังแน่นอน โอ้ดำเนิน และคุ้มค่ามากๆเลย สมคำล่ำลือครับ ไปเที่ยวเลย นี่ครับเป็นทางเดินเป็นทาง แต่พอไปเป็นลานกว้างเลยพอทางลงก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะเป็นทางเดินแล้วก็ข้างๆมันจะเป็นป่าเนาะหิวข้าวแล้วบ่เสียบอย โอ้ยจะอยากกันเนาะ อยากแล้วบ่ ไปหาจุดเลยกันไป อืม โอ้เป็นเมียข่อยมากเมียข่อยบ่มักนาน เหนื่อยเนาะอย่างพยายามจะถามเขาใกล้ชิฮอดแล้วบ่หน่อย อยู่ข่อยยังเดียวพ่อทำไม ก็ของทุกข่อยนี่มักทั้งสี่ตัวของพ่อทุกข่อยขันพาลูกพาเมียข่อยมาเนี่ยเพิ่นมักทั้งสี่ตัวโอ้ยเป็นตื่นเต้นขึ้นอหย่างนี่เจ้าอุทยานแห่งชาติยังก็ที่พาไปเที่ยวผาแต้ม โอ้ยยาง10 กิโลยางหลอกภูเขาเนาะน้ำมักขึ้นอหย่างนี่ยางเศร้าแฮบๆพุ่นละ นะครับคือบรรยากาศตอนขากลับนะครับเนาะพุทธตาลงครับโอ้ที่ในที่ยังเลยพุทธครับมันลงเป็นธรรมดาครับจริงๆนะพุทธครับอยู่ของป่าข้างโอ้ยอยู่ในกลางดงพงป่านะครับ อยู่กลางดงพงป่า มีบรรยากาศนะครับเนาะ เอานี่นะครับพี่น้องมีโอกาสไปเที่ยวเด้อกินน้ำเอาน้ำมาน้ำขันมาเพราะว่าทางเทิงนี่มันมีร้านขายนะครับเขาต้องซื้อมาจากข้างล่าง ข้างบนคือมันมีร้านกับข้าวมันมีร้านอะไร ต้องซื้อมาครับอาหารการกินก็ต้องซื้อมาอยากมากิน อยู่ทั้งนี้ส้มบรรยากาศธรรมศาสตร์แต่ว่าของเราก็เตรียมมาอยู่นะครับ เตรียมมาเนี่ยฮะน้ำปอกน้ำเปล่าเตรียมมาอากาศร้อนๆย่างในป่าให้เขาก็จะได้ดื่มนะเอาบอกเดียพันทายมาเสียบอยเดียสีใดน่ะเรียกขยับบะถาเนาะบะถากระดังถ่ายท่าน้ำท่าข้างก็ได้ไปแล้วเรือไปแล้วนะครับ มาประทันเรือครับทาควายเนี่ย มาประทันเรือพี่น้องเอ้ยสีใดสีฟ้าบ่เนี่ยโอ้ยสีเขียวมันยังสีเขียวเมื่อกี้สีเขียวมาสีใดต้องกลับสีนั่นนะครับนั่งท้ายนี่แล้วโอ้คาชิมากับไฮโปกสเปรย์ปูลิ้ม มานาแก้ปวดเมื่อยด้วย มานาแก้ปวดเมื่อยด้วยคาชิมานะครับเนาะ ครับผมเมื่อยแหบๆฮะ ครับที่น้ำตกถ้ำพระจังหวัด แต่ว่าเพิ่นก็ป้องกันดีเด้เห็นบ่เพิ่นมีเบอร์โทรเลยฉุกเฉินเลยโทรเลยนี่ฮะอันนี้มาตรการความปลอดภัยดูแลทางท่องเที่ยวอยู่เนาะนี่ฮะธรรมชาติสรรสร้างเนาะเนี่ยพี่น้องนี่สวยงาม
อ้าวตอนนี้พวกเข้ากะมานั่งถ่าเรือครับพี่น้อง ทางหาเรือแกแม่นเพิ่นบ่มาหับได้เฮ็ดจังได๋สิได้เมื่อยอยู่บ่ เข้ากะสิย่างขามขัวไปนี่ตัวมีขัวจ้ะ ยัง โอ้กิโลบ่ได้นี่ ขามขัวลัดป่าลัดดงมาดีแล้วครับมีทางยางอยู่ โอ้เป็นกิโลบ่ได้เงิน ก็สิเป็นกิโลพุ่นแล้วเพราะว่าขี่เรือมาเนี่ยก็ถือว่าโดนเติบอยู่ครับ ประมาณ15นาที20นาทีขี่เรือเขามาก็ได้ไก่อยู่นะครับ แต่ว่าขันมาแล้วก็โอ้ยสมคำลำลือครับงามอีหลีนะครับหายเมื่อเลยมาเที่ยวเอาจังไรก็แล้วแต่พี่น้องขันมีโอกาสกันมาเที่ยวเด้อนะครับ น้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬอำเภออะไรครับเสียบอยศรีวิไลบ่อำเภอบึงคงหลงอำเภอเซกา เพิ่นสิกา นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ ระหว่างรอเรือนะครับ ก็จะเป็นน้ำตกนะครับมาแล้วพ่อเรือดิฮะครับเสียบอยก็นั่งพาเรือฮะเมื่อยบ่เสียบอย โอ้ยเมื่อยเนาะ เมื่อยอยู่บ่เขาขึ้นบ่เมื่อย ฮะ เขาขึ้นบ่เมื่อย บ่เมื่อยแล้วจะกินกาแฟที่ฟรีคอฟฟี่ค่อยเพราะว่าได้กินมากพอลืมได้กินมากบ่ เออ เออ เขากินมา2 ซองเลยเพิ่นเช้าเลย โอ้เฉพาะจะดีจะดองจะนางกับบ่เก็บแข้งเก็บขาเนาะ เออ แต่ว่าได้เมื่อมาเรียกว่าสีสปีบูดิม เออ โอ้ยมาแล้วเดี๋ยวเข้าในเมื่อแล้ว เรือมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เนี่ย เรือมาแล้ว ล่ำสีฟ้าพอดีเลยฮะ ได้เมื่อแล้วโอ้ยนั่งถ่ายอยู่ประมาณชั่วโมงได้เมื่อแล้วครับ นี่ครับตรงมีเรือมาครับนี่พี่น้อง ครับจังดุนจังหั่นเรือมาหับแล้วครับโอ้ยนี่เราจะนั่งห้องอยู่นี่เนาะเมื่อแล้วครับพี่น้องที่ขอบคุณหลายๆครับเรือมาหับแล้ว เรือมาครับเนาะเนี่ยผู้ไปผู้มาครับพี่น้องผู้กลับกับกลับผู้มากับบ้าฮะนี่ฮะโอ้นะเรือก็จะมีร่มชูชีพนะฮะมาแล้วนะครับโอ้ค่อยๆนะครับค่อยๆดึง ระวังหัวด้วยนะครับผม ระวังหัวครับระวังหัว ไปง่ายขึ้นไปพวกมันนักหน่อยขึ้นไปสักวันโอ้ยหรอเนี่ยเหยียบไหมวะ โอ้งามอยู่แหละครับมาเที่ยวสมคำลำลือครับน้ำตกคำพระเนี่ยไปขับเลยครับเสียบอย ฮะ ขับเลย ครับเลยบอก เออ โทษหอดนะ ยินมานั่งเลยเอาตายลูกกูตายยาข้าไปนี่เรื่อย ไปบาทเดี๋ยวเท่ากับสิลง ไปเมื่อวาน มานั่งทั้งหนาทุกเสียบอยให้ทำกันได้เออ โอ้ยเดี๋ยวจะไปหาหมอฉีดยาที่เจ็บขาละบัน บ่ห่วยสเปรย์ได้ยังเท่ากับใส่สเปรย์ตัวสเปรย์เขามีอยู่สเปรย์มาหน้าเขากับมีอยู่ หนาเลยวะ นะครับเนี่ยเราถืออะไรมาเราก็ถือกลับด้วยครับทุกคน มาเลยกินไม่หมดครับ ไม่อันนี้เป็นข เพ ยะ ราะว่ามีขยะอันนี้ยังเหลืออยู่ ครับผมต้องเอากลับได้เพราะว่ารักษาสิ่งแวดล้อมเนาะเรามาเที่ยวแล้วก็เราก็จะเอากลับไปไว้ทิ้ง เอาไปใส่ ขยะพวกฝุ่นแล้วบางคนจะเกี่ยวไม่ให้อยู่นะวันนี้ก็นี่ครับมีโอกาสก็โอ้ไม่ขั้นหนึ่งแล้ว ขั้นจังไหนขึ้นเป็นล้ำ ฮะ ขั้นอะไร ไม่อีกขั้นหนึ่งแล้ว เออ ไม่อีกลำหนึ่งแล้ว ไม่อีกล้ำหนึ่งคุณ โอ้แห้งกันได้บู๊นะฮะนี่ฮะมาครับนักท่องเที่ยวกลับเนาะ ถ้าบ่มีเรืออันนี้ครับก็บ่ได้เนื้อ นี่ฮะมี2 สีครับจำไม่ได้มาสีได้กับสีดำเห็นไหมเขามาสีฟ้าเนาะเขามาสีเขียวอ่ะนี่ฮะโอ้ขากลับพนังกลับจงพุ่น เมาเรือครับเมาเรือจะนับเที่ยวมาแล้วเที่ยวนับเที่ยวครับต้องเมาเรือกันเดียวปล่อยไปมาแล้วครับระดับเที่ยวมาแล้วเที่ยวต้องเมาเรือครับเรือกัน2 คนครับผมว้า
วนเนาะมวนว่า วนครับมวนพี่น้องเอฟซีครับที่นี่มาเดียวครับมวนครับพี่น้องเอฟซีมื้อนี้ระดับเสียครับระดับเสียมาเดียวนักเรือครับเมาเรือมาเลยครับทีมเพื่อน2 คนครับ นี่แหละครับโมเมนต์ธรรมดาครับระดับแอดมาหน้ามาครับเสียบ่อยสยางนะครับเนาะเมาเรือเมื่อเลยครับอ้าวถ่ายบนข้างหลังดูผมไม่ไผ่อย่างนี้อันนี้ผมไม่ไผ่อย่างนี้ครับนี่แหละครับระดับเสียมานักเรือครับเมื่อน้ำกัน2 คนครับ คัดสุดยอดเลยเขาเจ้าเห็นยังไงใส่มองเหรอ ไม่เดี๋ยวใส่มองโอ้ใส่มองบรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องมาถึงแล้วครับถึงแล้วนะฮะแนะนำขันมาเที่ยวให้มาเที่ยวเศร้าครับพี่น้องเพราะว่าขันมาส่งบ่ายๆเนี่ยเรืออาจสิหายยาก ไปส่งแต่อาจค้ากับอาจสิศีรษะเนี่ยสิเนาะมันบอกไปเฮาขึ้นครับเสียบอยวันนี้โอ้ยนะไปเอานี่น้ำเจ้าซื้อไปน้ำไปครับขอบคุณอะไรครับ ขอบคุณครับผม มีโอกาสมาเที่ยวไหมมาถึงท่าเรือแล้วนะครับพี่น้องมองนี้ไม่ทิ้งมองทิ้งขยะแล้วก็ทิ้งฮะนี่เอาละ เปลี่ยนจากฟองเย็นๆกันนะวะ ไปสุดท้ายนี่ก็นี่แหละครับทุกคนครับมีโอกาสมาเที่ยวครับสมคำลำลือครับน้ำตกทำพระเนาะบึงการมาท่องมาเที่ยวเบิ่งครับพี่น้องนะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ